รักนะคะมีเมนูมาทำกันอีกแล้วนะคะวันนี้มีชื่อเมนูว่าลาบหมูสไตล์ครัวอุ่นรักนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างอันดับแรกก็จะเป็นนี่เลยค่ะหมูสับต่อไปก็จะเป็นผักชีใบเลื่อยนะคะหอมแดงพริกชี้ฟ้าแดงนะคะมะนาวแล้วเราก็จะปรุงรสกันด้วยน้ำตาลผงปรุงรสพริกป่นข้าวคั่วแล้วก็น้ำปลานะคะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ
ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ ช่องครัวอุ่นรักด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ